ชื่อ3คนถูกอ่านออกมาในจดหมายถึงกาชาดสากลจาวาดซาเลฮีอับดุลมาจิดดัชเดียนและอมรานเบราเวเชียน3 นายนี้คือนักบินอิหร่านที่กองทัพอิหร่านบอกว่ายังไม่ตายและถูกกาตาร์กักไว้เงียบๆมา6 เดือนเต็มโดยไม่ให้ติดต่อครอบครัวไม่ให้ทูตเข้าเยี่ยมส่วนกาตาร์ตอบกลับสั้นๆว่าไม่จริงทั้งหมดเจอแค่ร่างไร้ลมหายใจของนักบินคนเดียวและส่งคืนไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทะเลาะกันเรื่องเฉลยแต่มันคือการที่เตหะรานเลือกจะฟาดหน้าประเทศเดียวที่ยังพูดกับวอชิงตันแทนตัวเองได้ในวันที่เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนเส้นตายฉบับสำคัญจะหมดอายุทำไมต้องเป็นตอนนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละชั้นเริ่มจากเนื้อเรื่องก่อนวันที่ 15-16 สิงหาคมสื่อใหญ่หลายเจ้าทั้งอัลจาซีรารอยเตอร์และสำนักข่าวอิหร่านอินเตอร์เนชั่นแนลรายงานตรงกันว่าพลเอกโมฮัมหมัดบาเกอร์ซาเดะหัวหน้าคณะกรรมการค้นหาผู้สูญหายของกองบัญชาการกองทัพอิหร่านทำจดหมายถึงคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ระบุว่านักบิน3 นายนั้นถูกจับเป็นๆหลังเครื่องบินทิ้งระเบิดซูคอย Su-24 2 ลำถูกยิงตกในเดือนมีนาคมขณะบินเข้าไปโจมตีฐานทัพอากาศอัลอูเดดของสหรัฐในกาตาร์ส่วนนักบินคนที่ตายคือพลจัตวามาจิดคาเซมิซึ่งได้ร่างคืนไปทำพิธีเรียบร้อยตัว Su-24 ลูกเรือลำละ2 คน2 ลำก็คือ4 คนพอดีตัวเลขมันล็อกกันสนิททั้งฝั่งของตัวมาเจ็ดอัลอันซารีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกาตาร์โพสต์ตอบทันทีในวันที่ 16 ว่าปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดและประหลาดใจที่มีคำแถลงแบบนี้ออกมาในจังหวะที่กำลังพยายามลดอุณหภูมิในภูมิภาคกันอยู่กาตาร์เล่าฝั่งตัวเองว่าหน่วยป้องกันภัยทางอากาศพยายามติดต่อทางวิทยุแล้วหลังเครื่องบินล่วงล้ำน่านฟ้ามีรายงานว่าเครื่อง F-15 ของกาตาร์เตือนอยู่พักหนึ่งไม่มีใครตอบกลับสุดท้ายจึงยิงตามกฎการปะทะพอทีมกู้ภัยเข้าไปค้นปุ๊บเจอร่างเดี่ยวและตั้งแต่เดือนเมษายนก็เชิญให้อิหร่านส่งทีมมาดูรายละเอียดการค้นไปด้วยตัวเองแล้วแต่ฝั่งเตหะรานเงียบไม่ตอบรับในแถลงการฉบับเดียวกันนั้นอิหร่านยังพ่วงคูเวตเข้ามาด้วยบอกว่าคูเวตปกปิดชะตากรรมของชาวอิหร่าน4 รายซึ่งอิหร่านยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ที่ลาดตระเวนทางมาเลอยู่ดีๆระบบนำทางเสียเลยพลัดหลงเข้าน่านน้ำคูเวตส่วนคูเวตตอบว่าจับเพราะต้องสงสัยลักลอบเข้าเมืองเตรียมก่อการร้าย2 ฝ่ายเล่าคนละเรื่องกันสนิทเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีใครในโลกตรวจสอบได้อย่างเป็นอิสระว่าใครพูดจริงต้องฟังไว้ทั้ง2 ทางทีนี้มาถึงคำถามที่หนักที่สุดถ้ามีนักบินรอดจริง3 คนแล้วถูกเก็บเงียบไว้6 เดือนคนที่คุยกับเขาคือใครอันนี้ต้องเข้าใจภูมิศาสตร์ก่อนนะครับอัลอูเดดไม่ใช่ฐานทัพเล็กๆมันคือฐานทัพอเมริกันที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางอยู่ห่างจากกรุงโดฮาไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราว30 กิโลเป็นที่ตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าของ CENTCOM มีศูนย์บัญชาการปฏิบัติการทางอากาศร่วมมีกำลังพลอเมริกันตัวเลขแล้วแต่แหล่งตั้งแต่ 8,000 ไปจนเกือบ 10,000 อากาศยานเกิน100 ลำกาตาร์เองลงขันปรับปรุงฐานนี้ไปแล้วกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยราว 260,000 ล้านบาททีนี้ลองคิดตามผมนะฮะเครื่องบินที่ถูกยิงตกลำนั้นมันบินเข้ามาโจมตีฐานทัพอเมริกันคนที่ตกลงมาคือนักบินของเครื่องที่จะถล่มบ้านตัวเองถามว่าหน่วยข่าวกรองอเมริกันจะไม่อยากรู้อะไรเลยเหรอว่าบินมาจากฐานไหนใช้เส้นทางไหนระดับความสูงเท่าไหร่หลบเรดาร์ยังไงสัญญาณลูกเรือคุยกันความถี่ไหนข้อมูลพวกนี้มันคือของสดที่หมดอายุเร็วมากยิ่งได้เร็วยิ่งมีค่าในทางหลักการงานข่าวกรองแรงจูงใจมันมีเต็มร้อยแต่คุณผู้ชมครับต้องแยกให้ออกระหว่างแรงจูงใจกับหลักฐานตอนนี้ไม่มีเอกสารไม่มีภาพไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเอามายืนยันว่ามีการสอบปากคำเกิดขึ้นจริงสิ่งที่มีคือคำกล่าวหาจากฝั่งเดียวกับคำปฏิเสธจากอีกฝั่งเท่านั้นเองแล้วถ้าวันหนึ่งกาชาดสากลเข้าไปเจอจริงๆล่ะจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้น่าสนใจมากเพราะกติกาโลกมันเขียนไว้ชัดกว่าที่หลายคนคิดอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่3ว่าด้วยการปฏิบัติต่อเฉลยศึกเนี่ยมี3 มาตราที่โดนตรงๆมาตรา70บอกว่าจับใครได้ต้องแจ้งครอบครัวและแจ้งสำนักงานติดตามกลางของกาชาดโดยเร็วที่สุดห้ามดองไว้มาตรา123ตั้งสำนักงานติดตามนั้นขึ้นมาโดยเฉพาะและมาตรา126ให้สิทธิกาชาดเข้าเยี่ยมเฉลยได้ทุกที่คุยตัวต่อตัวโดยไม่มีคนอื่นนั่งฟังที่สำคัญที่สุดคือหลักการใหญ่ที่กาชาดย้ำเสมอเฉลยศึกต้องไม่ถูกกักไว้แบบลับๆห้ามเด็ดขาดคุณผู้ชมจับจุดได้ไหมฮะที่อิหร่านย้ำคำว่า6 เดือนกับอย่างลับๆซ้ำๆเนี่ยมันไม่ได้พูดเล่นๆมันคือการวางถ้อยคำให้ตรงกับตัวบทกฎหมายเป๊ะๆเพื่อให้เรื่องเข้าเงื่อนไขการบังคับให้สูญหายโดยอัตโนมัติ
แต่ตรงนี้มีจุดพลิกที่คนไม่ค่อยรู้อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองทุกคนจากการบังคับให้สูญหายซึ่งเป็นตัวที่มีคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนจริงๆตอนนี้มีรัฐภาคี77ประเทศปรากฏว่าทั้งกาตาร์ทั้งคูเวตทั้งอิหร่านเองและทั้งสหรัฐไม่มีชื่อสักประเทศเดียวใน77นั้น77นะครับแล้ว4ประเทศนี้ไม่อยู่ในนั้นเลยแปลว่าประตูร้องเรียนบานหลักมันปิดตายอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอิหร่านจึงเหลือทางเดียวคือเดินเข้าประตูกาชาดซึ่งกาชาดเองก็ทำงานด้วยหลักรักษาความลับเป็นหลักคือเข้าไปดูเข้าไปคุยแล้วรายงานเงียบๆกับรัฐนั้นไม่แถลงต่อสาธารณะพูดง่ายๆก็คือต่อให้กาชาดเจออะไรเข้าจริงๆโอกาสที่จะมีการแถลงเปิดโปงหน้าไม้นั้นน้อยมากสิ่งที่จะเกิดแทนคือแรงกดดันหลังบ้านแล้วผลลัพธ์จะโผล่ออกมาในรูปของการส่งตัวกลับมากกว่าการยอมรับผิดส่วนคำตอบทางการที่สหรัฐกับกาตาร์จะใช้ถ้าให้เดานะฮะมันเดาไม่ยากเลยกาตาร์จะยืนกรานคำเดิมว่านี่คือปฏิบัติการป้องกันตัวในน่านฟ้าตัวเองเจอศพเดียวส่งคืนแล้วจบส่วนวอชิงตันจะบอกว่าฐานทัพอยู่บนแผ่นดินกาตาร์อธิปไตยเป็นของกาตาร์ไปถามเจ้าของบ้านแล้วเรื่องก็จะกลายเป็นการโยนกันไปมาระหว่าง2เมืองหลวงจนกว่าจะมีหลักฐานชิ้นใหม่โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวฟังต่อนะครับเพราะเรื่องมันไม่จบแค่การเถียงกันว่าใครโกหกมันมีเรื่องของจังหวะเวลาที่ผมว่าคือหัวใจจริงๆของข่าวนี้ลองเรียงวันดูนะฮะเครื่องตกเดือนมีนาเมษากาตาร์เชิญให้ส่งทีมมาดูอิหร่านไม่รับแล้วเงียบไปตลอดพฤษภามิถุนากรกฎาจนกระทั่งวันที่15สิงหาถึงเปิดหน้าแถลงพร้อมชื่อนามสกุลครบ3คนคำถามคือระหว่างเมษาถึงสิงหา5เดือนเต็มๆทำไมถึงไม่รีบคำตอบที่เข้าเขาที่สุดคือของชิ้นนี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้เพราะหาไม่เจอแต่ถูกเก็บไว้รอใช้เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์ที่17สิงหาคือวันที่ครอบ60วันตามบันทึกความเข้าใจฉบับอิสลามบัดหมดอายุพอดีแล้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แทบไม่มีการเจรจาตรงกันเลยฝั่งวอชิงตันเองก็พูดใส่กันแรงๆว่าอิหร่านกำลังแพ้ยับส่วนรองรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็สวนกลับว่าช่องแคบมันยึดกันด้วยการโพสต์หรือด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้พอบรรยากาศเป็นแบบนี้ปุ๊บอิหร่านก็หยิบไพ่มนุษยธรรมขึ้นมาวางบนโต๊ะพอดิบพอดีการพ่วงเรื่องคูเวตเข้ามาในแถลงการฉบับเดียวกันยิ่งชัดขึ้นไปอีกเพราะถ้าพูดเรื่องนักบินอย่างเดียวมันเป็นข้อพิพาท2ประเทศแต่พอมัดรวมกับ4คนในคูเวตปุ๊บมันกลายเป็นรูปแบบพฤติกรรมของกลุ่มประเทศอ่าวที่ปฏิบัติต่อคนอิหร่านเหมือนกันหมดซึ่งฟังในเวทีระหว่างประเทศแล้วน้ำหนักคนละเรื่องมาถึงจุดที่หลายคนงงที่สุดนะครับทำไมอิหร่านถึงเลือกด่าคนกลางต้องเข้าใจก่อนว่ากาตาร์ไม่ใช่คนกลางธรรมดาเป็นคนกลางที่ผูกกับอิหร่านด้วยประโยชน์ก้อนมหึมา2ประเทศนี้นั่งทับแหล่งก๊าซใต้ทะเลผืนเดียวกันฝั่งอิหร่านเรียกซาวท์พาสฝั่งกาตาร์เรียกนอร์ทฟิลด์เป็นแหล่งก๊าซใหญ่ที่สุดในโลกและกาตาร์คือผู้ส่งออกก๊าซเหลวอันดับ2ของโลกปีที่แล้วส่งออกไป81ล้านกว่าตันคิดเป็นเกือบ1ใน5ของการค้าก๊าซเหลวทั้งโลกแปลว่ากาตาร์มีเหตุผลทางกระเป๋าตังค์ที่จะไม่อยากให้เพื่อนบ้านที่นั่งทับก๊าซแปลงเดียวกันล่มสลายพอรู้แบบนี้แล้วการที่เตหะรานกล้าตั้งโต๊ะด่าโดฮาต่อหน้าสาธารณะมันจึงไม่ใช่การเผาสะพานทิ้งมันคือการทดสอบว่าสะพานนี้รับน้ำหนักได้แค่ไหนเพราะอิหร่านรู้ดีว่ากาตาร์ถอนตัวจากบทบาทคนกลางไม่ได้ในเมื่อโดฮาโดนขีปนาวุธกับโดรนถล่มมาแล้ว200กว่าลูกใน3สัปดาห์แรกของสงครามแล้วยังยืนยันจะทำหน้าที่ต่อคนที่ลงทุนไปขนาดนั้นย่อมไม่ยอมให้งานพังเมื่ออีกฝ่ายถอยไม่ได้ก็เท่ากับถูกบีบให้ต้องหาอะไรมาชดเชยเพื่อให้เก้าอี้คนกลางยังอยู่ผมมองว่านี่คือการเพิ่มราคาค่าตัวก่อนขึ้นโต๊ะรอบใหม่และมีอีกชั้นที่แนบเนียนกว่านั้นคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่าในการแถลงครั้งนี้อิหร่านยอมรับเองเต็มปากว่าส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปโจมตีฐานทัพในกาตาร์ปกตินี่คือเรื่องที่ประเทศไหนก็ไม่อยากพูดเพราะเท่ากับรับว่าตัวเองยิงเข้าไปในดินแดนเพื่อนบ้านก่อนแต่พอยอมรับปุ๊บสถานะทางกฎหมายมันเปลี่ยนทันทีเลยนะเพราะกฎหมายเฉลยศึกมันจะทำงานได้ต้องเป็นการรบระหว่างรัฐกับรัฐและคนที่ตกลงมาต้องเป็นทหารในเครื่องแบบปฏิบัติภารกิจทางทหารถ้าอิหร่านไม่ยอมรับว่าเป็นภารกิจของตัวเอง3คนนั้นก็จะกลายเป็นแค่คนแปลกหน้าที่บุกรุกน่านฟ้าซึ่งกาตาร์จะจัดการยังไงก็ได้ตามกฎหมายภายในแต่พอรับปุ๊บว่านี่ทหารของฉันตัว3คนนั้นเนี่ยก็ได้ร่มคุ้มครองของอนุสัญญาเจนีวาคลุมหัวทันทีต้องแจ้งรายชื่อต้องให้กาชาดเข้าเยี่ยมต้องส่งกลับเมื่อสงครามจบรวมความแล้วก็คืออิหร่านยอมจ่ายราคาผู้เริ่มก่อนเพื่อแลกกับสถานะผู้เสียหายตามกฎหมายมนุษยธรรมซึ่งเป็นสถานะที่ใช้พูดในเวทีโลกได้ดีกว่าเยอะและใช้เป็นการ์ดต่อรองในโต๊ะเจรจาได้ด้วยและถ้าดูประวัติศาสตร์แถบนี้เรื่องเฉลยมันยืดได้ยาวเหลือเชื่อนะฮะสงครามอิหร่านกับอิรักจบไปตั้งแต่ปีคศ1988กาชาดพาเฉลยกลับบ้านรวมกัน 70,000 กว่าคนแต่กว่าจะส่งกันหมดก็ลากไปถึงปี 2000และการส่งร่างผู้เสียชีวิตยังทำกันต่อมาจนถึงปี 2015
30 กว่าปีหลังปืนหยุดกาชาดเคยบันทึกไว้ว่าเฉลยบางคนที่ถูกขังโดดเดี่ยวนานเกินไปเวลากลับออกมาหน้าตาแก่กว่าอายุจริงเป็น10 ปีเอาล่ะทีนี้มาถึงส่วนที่ใกล้ตัวคนไทยที่สุดคนไทยในกาตาร์ตามตัวเลขของกรมการกงสุลอยู่ที่ราว 4,400 คนในคูเวตอีกราว 1,000 คนและแรงงานไทยทั่วตะวันออกกลางรวมกัน 67,000 กว่าคนตามที่รองปลัดกระทรวงแรงงานให้ตัวเลขไว้เมื่อเดือนมีนาคมส่วนคนไทยรวมทั้งภูมิภาคอยู่ที่ประมาณ100,000ที่นี่ประเด็นสำคัญคือข่าวนักบิน3คนนี้ตัวมันเองทำให้กระสุนลงที่โดฮาเพิ่มขึ้นแม้แต่นัดเดียวแต่สิ่งที่มันทำคือกัดกร่อนช่องทางเจรจาซึ่งช่องทางเจรจานี่แหละคือสิ่งเดียวที่กันไม่ให้กระสุนกลับมาลงอีกรอบเพราะฉะนั้นคนที่ต้องระวังที่สุดไม่ใช่คนที่อยู่ไกลฐานทัพแต่คือคนที่ทำงานอยู่ในรัศมี30 กิโลรอบอาวูเดดกับคนที่ทำงานตามท่าเรือและโรงกลั่นใช้ฝั่งอ่าวเปอร์เซียเพราะถ้ามีการยิงกันรอบใหม่พื้นที่พวกนี้คือเป้าอันดับต้นๆไม่ใช่ตัวเมืองของที่ควรทำวันนี้เลยนะครับ 1. ลงทะเบียนกับสถานทูตไทยให้เรียบร้อยเพราะเวลามีแผนอพยพจริงเขาไล่จากรายชื่อใครไม่มีชื่อคือหาไม่เจอ 2. จำเบอร์สายด่วนกรมการกงสุล 025728442เปิดตลอด 24 ชั่วโมงโทรจากต่างประเทศให้กดรหัสประเทศไทยนำหน้าและ 3. เรื่องกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศค่าสมัครสมาชิก400 บาทแต่ถ้าต้องอพยพเพราะภัยสงครามได้เงินช่วยเหลือ 15,000 บาทต่อคนกรณีทุพพลภาพ 30,000 เสียชีวิต 40,000 400 บาทกับ 15,000 คุ้มไหมฮะอันนี้ตัดสินใจกันเองของแบบนี้ไม่ใช่ทฤษฎีนะฮะตอนอิสราเอลปี 2566 แรงงานไทยที่นั่นมี 25,000 กว่าคนอพยพกลับกว่า 8,000 กองทุนจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วรวมกว่า128 ล้านบาทให้ 8,400 กว่ารายนั่นคือของจริงที่เคยเกิดมาแล้วส่วนมาตรการรัฐตอนนี้กรมการจัดหางานยังชะลอการส่งแรงงานไทยไป12ประเทศตะวันออกกลางรวมกาตาร์กับคูเวตด้วยกระทรวงแรงงานเปิดวอลลุ่มตลอด 24 ชั่วโมงมาตั้งแต่ต้นมีนาคมและตัวเลขการอพยพคนไทยออกจากภูมิภาคที่กระทรวงการต่างประเทศแถลงไว้ณปลายมีนาคมอยู่ที่ 1,500 กว่าคนคุณผู้ชมครับผมสรุปให้ฟังสั้นๆแบบนี้ตัวข่าวนี้หน้าฉากคือการทะเลาะกันเรื่องนักบิน3คนแต่หลังฉากคือการที่อิหร่านเปลี่ยนสนามรบจากช่องแคบมาเป็นสนามกฎหมายในวันที่เกมในน้ำเริ่มตันและเลือกกดปุ่มนี้ในนาทีที่เอกสารสำคัญฉบับหนึ่งกำลังจะหมดอายุพอดีสิ่งที่ต้องดูตั้งแต่เช้าวันจันทร์เป็นต้นไปมีอยู่ไม่กี่อย่างกาชาดจะพูดอะไรออกมาหรือจะเงียบตามธรรมเนียมกาตาร์จะยังนั่งเก้าอี้คนกลางต่อไหมหลังโดนด่ากลางเวทีและเรือที่ผ่านช่องแคบจะเหลือกี่ลำเมื่อกรอบ60 วันหมดลงถ้าตัวเลขเรือหายไปอีกราคาน้ำมันในบ้านเราก็จะขยับตามอีกรอบเหมือนที่ขยับมาแล้วเมื่อกลางเดือนมีอะไรคืบหน้ามาเล่ากันต่อแน่นอน